สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจริง Baby Jingo นะคะในที่สุดวันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับคลิป How I Edit My Instagram Photo ปี 2020 แล้วก่อนหน้าเนี่ยเราเคยทำคลิปสอนแต่งรูปคุมโทนไปซึ่งคลิปนั้นเนี่ยมันน่าจะประมาณปีหรือ2ปีที่แล้วคือช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่แบบคุมโทนหนักๆหน่อยแต่ว่าพอแบบเราต้องโพสอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยช่วงนี้ก็เลยอาจจะไม่ได้คุมโทนขนาดนั้นแต่ว่าเราก็จะพยายามวางรูปให้มันแบบมีความสีมันไปในทางเดียวกันก็ในคลิปนี้เนี่ยจริงจะมาบอกหมดเปลือกเลยว่ารูปที่จริงลงที่คนไลค์เป็นหมื่นต่างๆเนี่ยเราใช้แอปอะไรบ้างในการเรียงรูปแต่งสีรูปแต่งสีวิดีโอก็จะยกรูปนั้นมาแต่งให้ดูเลยแล้วก็เผื่อใครสงสัยนะเวลาจริงถ่ายรูปลง IG เงี้ยประมาณ 85% ก็จะใช้ iPhone 10 ที่มีอยู่นะคะแต่ว่าถ้าใครมี iPhone รุ่นอื่นเนี่ยมันก็ถ่ายได้เหมือนกันถ้าใครลังเลว่าจะซื้อ iPhone เนี่ยแนะนำให้ซื้อรุ่นใหม่สุดไปเลยคือรุ่น iPhone 10 เนี่ยมันจะเป็นรุ่นเดียวที่ถ่ายรูปมาแล้วมันไม่สวยแต่เอาเป็นว่าเราก็จะมีเทคนิคที่แบบแต่งรูปให้มันออกมาแล้วแบบอุ๊ยใช้กล้องอะไรอะอะไรอย่างงี้แล้วก็อีก 15% เนี่ยคือส่วนใหญ่มันก็จะเป็นรูปรีวิวที่แบบจริงอยากให้เห็นงานผิวชัดๆอะไรอย่างงี้ก็จะใช้เป็น Canon RP ที่จริงใช้อัดวิดีโออยู่ตอนนี้คือ process ในการถ่ายรูปของเราก็จะเป็นแบบสมมุติใช้ iPhone ถ่ายใช่ไหมพอถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็จะดูก่อนว่ารูปนั้นเนี่ยแสงมันโอเคไหมคือถ้าสมมติรูปมันมืดไปเราก็จะใช้ตัว edit ใน iPhone เนี่ยแหละในการปรับแสงเป็นเบสิกก่อนหลังจากนั้นก็จะดูความเรียบร้อยในรูปว่าเราต้องรีทัชอะไรหรือเปล่าแนะนำให้รีทัชก่อนแล้วค่อยใส่ฟิลเตอร์นะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราใส่ฟิลเตอร์ก่อนแล้วเราไปรีทัชแล้วปรากฏว่าพอไปเรียงรูปเนี้ยโทนมันอาจจะยังไม่เพอร์เฟกต์คือถ้าสมมติว่าเราใส่ฟิลเตอร์แล้วรีทัชแล้วจะต้องมาปรับค่าต่างๆของรูปอีกเนี่ยรูปมันคุณภาพก็จะแย่ลงฉะนั้นแนะนำให้รีทัชก่อนแล้วค่อยใส่ฟิลเตอร์นะคะแอปที่ใช้ในการรีทัชจะมีเหมยตูไว้รีทัชผิวแล้วก็รีทัชไว้ลบคนหรือของนะคะคือถ้าแสงดีจริงๆเช่นที่เกาหลีอย่างเงี้ยเวลาถ่ายกล้องสดก็แทบไม่ต้องรีทัชอะไรเลยแบบรูปนี้แต่อย่างรูปนี้ที่จริงเพิ่งลงไปเนี่ยคือมันมีเงาที่ทำให้เห็นร่องใต้ตากับ texture บนผิวที่มันชัดหน่อยเราก็จะมารีทัชกันแบบเบาๆนะคะจริงจะใช้เครื่องมือ dark circle อันนี้ลบร่องใต้ตากับร่องแก้มนิดหน่อยหลังจากนั้นก็จะใช้ตัวสมูทนะคะในการเบลอผิวอันนี้ถ้าเราปรับสุดมันจะดูไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่นะคะปกติจริงจะปรับแค่ประมาณ 30-40 ก็พอและถ้าแอเรียไหนมันไม่เรียบร้อยเนี่ยก็จะใช้แบบแมนนวลที่มันเป็นบลัชนะคะก็จะถูๆไปจะเห็นได้ว่ามันมีความแตกต่างน้อยมากแต่ว่าเพื่อความสบายใจของเราใครจะปรับอะไรมากน้อยก็แล้วแต่เลยแต่เรามีอีกเทคนิคนึงที่คนอาจจะไม่ค่อยทำกันนะคะก็คือรีทัชผมบางทีเวลาถ่ายรูปเนี้ยปรากฏว่าถ่ายออกมาแล้วผมฝั่งนึงมันดูรีบเราก็สามารถใช้เครื่องมือสลิมอันนี้ที่ปกติเขาเอาไว้ตุ้งส่วนนู้นส่วนนี้มาดึงผมเราให้มันดูมีวอลลุ่มมากขึ้นนะคะอย่างรูปเนี้ยตอนที่จริงถ่ายคืออีกรูปที่ถ่ายผมมันดูมีวอลลุ่มมากกว่าก็เลยดึงรูปนี้ให้มันเหมือนกับอีกรูปคือถ้าใช้ iPhone ถ่ายเซลฟี่อย่างเงี้ยบางทีมันจะเห็น texture ผิวที่มันชัดเกินไปนิดนึงก็แนะนำให้ retouch ผิวนิดนึงนะคะมันจะดูสบายตาแต่อย่างอันนี้ที่จริงถ่ายรีวิวผิวอย่างเงี้ยจริงใช้ Canon RP นี่คือไม่ได้ retouch อะไรเลยผิวมันจะดูแบบดีมันจะดูนวลมากกว่าอยู่แล้วมาถึงการ retouch พื้นหลัง retouch คนกันบ้างนะคะตอนจริงลงรูปนี้ที่ญี่ปุ่นคงไม่มีใครสังเกตใช่ไหมว่าจริงๆมันผ่านการ retouch มาเดี๋ยวเราให้ดู original นะคะจะบอกว่ารูปนี้รีทัชคนนานมากแต่ว่าเดี๋ยวเราจะสอนแบบเบื้องต้นให้ขั้นตอนแรกจริงจะใช้เครื่องมือ object removal ก่อนนะคะจะใช้บรัชระบายบริเวณที่ต้องการลบออกไปพอเราลบเสร็จเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันอาจจะมีอะไรแบบนี้ขึ้นมาให้เราใช้เครื่องมือโคลนสแตมป์ที่มันเป็นการเอาพื้นที่ส่วนอื่นมาโปะบริเวณนั้นไว้เราก็จะค่อยๆลบไปค่อยๆสแตมป์ไปแบบนี้อันนี้มันอาจจะไม่เนียนมากนะเพราะว่าจริงทำแบบเร็วๆให้ดูพอเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ประมาณนี้แต่ว่าถ้าตรงไหนที่มันลบง่ายๆแบบส่วนนี้เนี่ยให้ใช้ Quick Repair ได้เลยแล้วก็จะแท็บหน้าจอค้างแล้วก็ระบายจุดนั้นไว้มันก็จะรีทัชให้เราอย่างง่ายได้นะคะอันนี้คือเร็วกว่า Photoshop บอกเลยว่าแอปนี้คือสุดปังต่อมาในหมวดของแอป Filter แล้วก็ Effect นะคะแอปแรกก็คือ VSCO นะคะอันนี้ปกติมันฟรีแต่ว่ามันก็จะมีฟิลเตอร์แล้วก็ฟังก์ชันที่จำกัดจึงเลยจะจ่ายเป็นรายปีเป็น VSCO X ไปเพราะว่ามันทำได้ทุกอย่างแล้วก็ปรับสีวิดีโอก็ได้ฟิลเตอร์ก็สวยด้วยปกติฟิลเตอร์ที่จริงใช้แทบจะทุกรูปเลยก็คือ AV8 นะคะเพราะว่ามันมีความนวลน่ารักแล้วก็ไม่ทำให้สีรูปเพี้ยนปกติจริงก็จะปรับน้อยๆนะคะแล้วก็เพิ่มคาแรคเตอร์ขึ้นไปนิดนึงให้มันดูแบบรูปไม่เฟดไม่ซีดจนเกินไปแล้วก็จะปรับพวก temperature กับทินนิดหน่อย temperature ก็คือแบบความอุ่นหรือความเย็นของรูปนั้นแล้วก็ทินอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นม่วงหรือว่าเขียวบางทีก็อาจจะใส่สีไฮไลท์นิดนึงปกติเราก็จะชอบโทนออริจินอลของภาพนั้นๆอยู่แล้วเลยจะปรับให้มันดูสบายตาขึ้นแบบนี้มันจะมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูเรียลมากกว่า
แต่ถ้ารูปไหนแสงสวยมากๆเช่นรูปนี้เราก็จะใช้ฟิลเตอร์น้อยมากๆนะคะคือบางทีก็คือแค่ใส่ฟิลเตอร์ให้รู้สึกสบายใจหรือว่าให้มันคุมโทนกับภาพอื่นใน IG นิดหน่อยก็พอรูปนี้ก็ใช้ iPhone ถ่ายเหมือนกันส่วนอันนี้คือตัวอย่างจากรูปที่เกาหลีนะคะต่อมา Prequel นะคะ อันนี้แนะนำว่าให้ใช้แบบฟรีก็พอนะ เพราะว่าเอฟเฟกที่เขามีมาให้เนี่ยมันสวยเยอะอยู่แล้วรูปนี้ก็คือเป็นรูปที่ไลค์เยอะสุดใน IG นะคะแล้วจะบอกว่าเราใช้แค่เอฟเฟกต์ Disco 4 จาก Prequel เลย มันจะได้โทนฟุ้งๆแบบนี้ เราสามารถปรับระดับความเข้มของฟิลเตอร์ได้ ถ้าใครชอบโทนวิงวิงแบบคิระคิระอย่างเงี้ย ก็แนะนำให้ใช้เอฟเฟกต์ Bling เลย มันจะดูฟุ้งแบบตาแตกมาก หรือถ้าเป็นสายเรโทรอย่างเงี้ย ก็มาเลือกที่เอฟเฟกต์เรโทรได้ มันสามารถเอากรอบออกแล้วมันก็จะได้ฟิลเตอร์สวยๆแบบนี้ ก็จะให้คนละฟีลกันแต่ว่าสวยมากแล้วก็ Prequel เนี่ยเราสามารถเอาวิดีโอมาใส่เอฟเฟกต์ได้นะคะ อย่างตอนที่จริงเต้น Riding อันเนี้ยก็คือมาใส่เอฟเฟกต์ใน Prequel เลยส่วนถ้าใครไม่รู้จะแต่งฟิลเตอร์อะไรก็แนะนำให้เข้า Snow เลยนะคะฟิลเตอร์ใน Snow ที่จริงชอบก็จะมีตามนี้นะอย่างรูปนี้จริงก็อาจจะเลือกเป็น SM3 ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะแล้วก็ใน Snow เนี่ยมันมีให้ retouch หน้าได้เหมือนกันจะลบใต้ตาดำหรือว่า blur ผิวก็ได้แต่อันเนี้ยเขาจะไม่มีแบบ manual ที่มันเป็น brush ให้เรา retouch เฉพาะจุด Snow ก็จะเป็นแอปที่เราเอาไว้แต่งรูปไวๆหรือบางทีเวลาถ่าย story อยากได้คิ้วๆก็อาจจะมาใช้เอฟเฟกต์ใน Snowเมื่อกี้เรา retouch รูปแล้วใส่ฟิลเตอร์แล้วฉะนั้นตอนนี้เรามาเสกท้องฟ้ากันขอแนะนำปิกนิกเลยถ้าถ่ายรูปเห็นท้องฟ้าแล้วสีมันไม่สวยหรือมันไม่มีเมฆอะไรเงี้ยก็สามารถมาเลือกท้องฟ้าในนี้ได้นะคะมีครบทุกมูดเลยแต่ก็แนะนำว่าให้หาอันที่มันเหมาะกับโทนภาพนั้นๆนะแล้วก็ปรับให้เมฆมันไม่ต้องชัดจนเกินไปเพราะว่าไม่งั้นมันอาจจะดูโป๊ะอย่างรูปนี้จริงก็อาจจะเลือกเป็นตัวปิกนิกนะคะแล้วก็ปรับเอฟเฟกต์ให้มันน้อยหน่อยมันก็จะดูคิ้วๆแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากกว่ามาถึงแอปสุดท้ายนะคะ Afterlight อันนี้ส่วนใหญ่จริงเอาไว้ใส่เอฟเฟกต์สำหรับรูปโปรดักต์ต่างๆคือบางทีเราถ่ายรูปโปรดักต์มาแล้วเราอยากให้มันมีแฟลร์เพิ่มอะไรเงี้ยก็จะใช้ Afterlight เพราะว่ามันมีให้เลือกเยอะมากๆทั้งพวกแฟลร์แสงต่างๆหรือว่าพวกเกรนเหมือนกล้องฟิล์มอะไรเงี้ยและอีกอันที่จริงชอบใช้ก็จะเป็นโครมาก็อันนี้เดี๋ยวจริงถ่ายรูปแบบสดๆร้อนๆแล้วก็แต่งให้ดูเลยทีเดียวนะคะรูปนี้แสงมันค่อนข้างจะโอเคนะฉะนั้นเราจะข้ามมาที่เหมยตูกันเลยเราก็จะจัดความเรียบร้อยบนหน้ากันนิดนึงอันนี้จริงก็จะใช้ Dark Circle กับ Smooth อย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างที่บอกไปแล้วเดี๋ยวเรามาจัดระเบียบข้างหลังกันด้วยแอป Retouch นะคะเราจะลบโคมไฟข้างหลังออกไปจริงก็จะใช้เป็น Quick Repair ได้เลยเพราะว่ามันลบง่ายพอลบปุ๊บรูปมันก็จะมีความคลีนขึ้นและสุดท้ายเราก็ใส่ฟิลเตอร์กันพอกรุบกริบใน VSCO ก็เป็นอันเสร็จนะคะโอเคแล้วนี่ก็เป็น How I Edit My Instagram Photo ปี 2020 ของจริงนะคะนี่ก็เป็นเทคนิคทั้งหมดที่จริงใช้ในการแต่งรูปเลยคือปกติเนี่ยเราก็จะดูว่ารูปแต่ละรูปนั้นเนี่ยเราต้องการให้เป็นมูดไหนบางทีแบบมันเป็นมูดที่ดูเกาหลีอย่างเงี้ยก็จะใช้ฟิลเตอร์แบบนี้หรือว่าบางทีอยากให้มันดูฟุ้งๆก็จะใช้แบบ Prequel อะไรประมาณนี้ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะใครยังไม่ตาม IG จริงนี้ก็สามารถไปตามได้ที่ @babyjingo แล้วก็ถ้ายังไม่ได้กดซับที่ channel ก็อย่าลืมกดซับด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย